สืบสาวราวเรื่อง EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเทพเจ้าที่ขึ้นชื่อเรื่องการมีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากๆนะคะเทพองค์นั้นก็คือเทพทอเทพเจ้าแห่งสายฟ้านั่นเองค่ะซึ่งทอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำนานของนอร์ทเลยนะคะเขาเป็นเทพที่กล้าหาญซื่อสัตย์ดุร้ายแล้วก็แข็งแกร่งไม่เกรงใจใครเลยค่ะโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องของทอในช่วงวัยเด็กไปจนถึงเรื่องราวก่อนที่เขาจะมีค้อนมาเป็นอาวุธประจำตัวอย่างที่พวกเราเห็นกันซึ่งเรื่องราวที่เรานำมาเนี่ยเราก็แปลมาจากหนังสือ Myth of the Norsemen from the Estes and Sagas ค่ะและก่อนที่จะเข้าสู่คลิปเนี่ยก็อยากจะขอร้องทุกคนให้ช่วยกันกดปุ่มติดตามด้านล่างกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้กันด้วยนะคะไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะทอคือเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเทพเจ้าทั้งหมดเป็นรองแค่เพียงโอดินเท่านั้นและยังเป็นผู้พิทักษ์เหล่าเทพเจ้าและมนุษยชาติอีกด้วยเขาคือบุตรชายของโอดินและจอร์จเทพธิดาที่เป็นตัวตนของโลกลักษณะของทอถูกบรรยายไว้ว่าเป็นชายรูปร่างใหญ่กำยำมีผมและหนวดเคราสีแดงเขาจะถือค้อนขนาดใหญ่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสายฟ้าชื่อว่ามิโอเนียค้อนที่คว้างออกไปแล้วจะไม่มีวันพลาดเป้าและค้อนนั้นสามารถกลับมาหาเขาเองหลังจากที่โยนออกไปแล้วทอจะสวมถุงมือเหล็กที่เรียกว่า Iron Gabby เพื่อช่วยในการจับค้อนนั้นได้อย่างมั่นคงนอกจากนี้เขายังสวมเข็มขัดวิเศษ Megin Jot ที่ทำให้ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นมาเป็น2 เท่าค้อนเมโยเนียถูกทำขึ้นมาโดยบล็อกช่างเหล็กคนแคระผู้ชำนาญในด้านอาวุธวิเศษชาวนอร์ทเชื่อว่าเมื่อมีพายุฝนตกหนักแล้วเห็นสายฟ้าแลบมันเกิดขึ้นมาจากการที่ทอคว้างค้อนของเขานั่นเองทอเกิดมาพร้อมกับขนาดตัวที่ใหญ่และพละกำลังมหาศาลหลังจากที่เขาเกิดมาได้ไม่นานก็ต้องทำให้เหล่าเทพเจ้าที่กำลังชุมนุมกันนั้นประหลาดใจเพราะทอได้ยกหนังหมีขนาดใหญ่ประมาณ10 มัดวิ่งเล่นไปมาอย่างสนุกสนานนิสัยของเขาโดยปกติแล้วจะเป็นคนที่อารมณ์ดีแต่ในบางครั้งที่โกรธมากๆก็จะสร้างอันตรายให้กับคนรอบข้างได้เหมือนกันเพราะเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธเกรี้ยวของตัวเองได้รวมถึงแม่ของเขาเองก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้เช่นกันทำให้ทอต้องถูกส่งตัวออกไปจากแอสการ์ดเพื่อไปอยู่ในการดูแลของวิงเนียผู้มีปีกและโรลาผู้เป็นความร้อนพ่อแม่บุญธรรมทั้งสองนี้ถือเป็นตัวตนของสายฟ้าพวกเขาสอนให้ทอรู้จักวิธีการควบคุมอารมณ์ของตัวเองและยังให้การศึกษาเรื่องต่างๆแก่เขาด้วยเมื่อทอมาอยู่กับทั้งคู่ได้ไม่นานก็สามารถควบคุมการโจมตีควบคุมอารมณ์และพละกำลังของตัวเองได้วิงเนียและโลราเลี้ยงดูทออย่างชาญฉลาดจนเหล่าเทพเจ้าต่างรู้สึกขอบคุณที่ทั้งสองได้เลี้ยงดูเขาขึ้นมารวมถึงทอเองด้วยก็รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งมากเช่นกันและเพื่อเป็นเกียรติแก่วิงเนียและโลราเขาจึงตั้งชื่อใหม่ให้ว่าวิงทอและฮอลลิดีเมื่อทอเติบโตเต็มที่จนมีความอดทนและมีเหตุผลมากขึ้นเขาก็ได้รับอนุญาตให้กลับมาที่แอสการ์ดและอาศัยอยู่ในอาณาจักรทัชฮันและได้สร้างปราสาทอันงดงามที่เรียกว่าบิลสกินเนอร์หรือปราสาทแห่งสายฟ้าซึ่งเป็นปราสาทที่กว้างขวางที่สุดในแอสการ์ดมันมีห้องโถง540ห้องสำหรับที่พักของพวกฟรอลส์ดวงวิญญาณของชนชั้นล่างหรือวิญญาณของพวกทาสบนโลกมนุษย์หลังจากมาอยู่ที่นี่พวกเขาจะได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับพวกนักรบในวันฮาลาเพราะว่าทอเป็นเทพเจ้าอุปถัมภ์ของชาวนาและชนชั้นล่างด้วยนั่นเองเนื่องจากทอเป็นเทพเจ้าแห่งสายฟ้าและมีพละกำลังมากเขาจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านสะพานสายรุ้งน้ำแข็งอันสวยงามเพราะกลัวว่าถ้าทอก้าวขึ้นไปบนสะพานเพียงก้าวเดียวมันก็จะพังทลายด้วยน้ำหนักมหาศาลของเขาหรือเขาอาจจะเผาสะพานจนละลายพังลงมาเพื่อที่จะผ่านพื้นที่บางส่วนของแอสการ์ดทอจะต้องเดินเท้าลุยแม่น้ำและลำธารหากเดินทางบนท้องฟ้าเขาจะเดินทางด้วยราชรถสีบอลซึ่งจะมีแพะ2 ตัวที่ชื่อแทนเกรนเนอร์และแทนเยลสเตอร์คอยลากราชรถนั้นหากระหว่างการเดินทางทอไม่สามารถหาอาหารได้เขาก็จะใช้แพะ2 ตัวนี้ในการกินเป็นอาหารเพราะเพียงแค่เขานำกระดูกแพะ2 ตัวนี้ไปฝังดินในคืนนั้นเช้ามาแพะทั้ง2ก็จะกลับมามีชีวิตได้เช่นเดิมทอ
อได้แต่งงานกับเทพีซิปและนางยักษ์ยานเซ็กซาและเขาก็ได้มีลูก3คนเป็นลูกสาว1คนชื่อทรัสสาวน้อยที่มีชื่อเสียงในเรื่องของพละกำลังที่มีมากมายเหมือนกับพ่อและลูกชาย2คนชื่อแมกนีที่แปลว่าความแข็งแกร่งและโมดีที่แปลว่าความกล้าหาญลูกชายทั้งสองถูกกำหนดจากพ่อของเขาและเหล่าทวยเทพว่าจะต้องมีชีวิตรอดจากสงครามและรับพรมยนเนียจากทอเป็นมรดกเพื่อไปปกครองโลกใหม่ที่จะเกิดขึ้นหลังจากสงครามแรกนาร็อกจบลงซึ่งเรื่องราวก่อนที่ทอจะได้คอนมยนเนียมาเป็นอาวุธคู่กายเกิดขึ้นหลังจากที่เขาแต่งงานเทพีซิปภรรยาของทอที่เป็นสัญลักษณ์ของโลกงดงามและเหลือค่ามากด้วยผมสีทองยาวสลวยปกคลุมเธอตั้งแต่หัวจรดเท้าราวกับผ้าคลุมที่แวววาวผมของเธอจึงหมายถึงหญ้ายาวหรือเมล็ดข้าวสีทองที่ปกคลุมทุ่งนาทางตอนเหนือทอภูมิใจในผมที่สวยงามของภรรยาของเขามากจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในเช้าวันหนึ่งที่ทอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าเทพีซิปศีรษะล้านและไร้เครื่องประดับเหมือนกับดินในนาข้าวที่ทำการเก็บเกี่ยวแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากตอซังด้วยความโกรธทอจึงลุกขึ้นยืนและสาบานว่าเขาจะลงโทษผู้ที่กระทำความผิดนี้ให้ถึงที่สุดเมื่อคิดอยู่สักพักจึงคาดเดาได้ทันทีว่าต้องเป็นโลกิจอมวางแผนแน่นอนที่คอยมองหาการกระทำที่ชั่วร้ายบางอย่างอยู่ตลอดทอจึงออกไปตามหาโลกิด้วยความโกรธแค้นด้วยความที่ไม่อยากให้พวกเทพเจ้าเดือดร้อนจากเพลิงแค้นในตัวของเขาทอจึงเปลี่ยนร่างตัวเองในขณะที่ไล่ล่าโลกิสุดท้ายทั้งสวรรค์แอสการ์ดต่างก็รับรู้ในเรื่องที่โลกิทำกับเทพีซิปอยู่ดีไม่นานทอก็ตามมาพบและพุ่งเข้าไปบีบที่คอของโลกิโดยที่ไม่ลังเลใจจนเกือบจะทำให้เขาหายใจไม่ออกโลกิร้องขอการให้อภัยจากทอทุกวิถีทางแต่คำวิงวอนทั้งหมดของเขากลับไร้ผลจนกระทั่งโลกิสัญญาว่าจะจัดหาผมใหม่มาให้เทพีซิปซึ่งผมนั้นจะยาวเหมือนครั้งแรกและจะสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนก่อนที่ทอจะผ่อนคลายมืออันทรงพลังและยอมปล่อยคนทรยศไปโลกิจึงรีบเดินทางลงสู่ก้นบึ้งของโลกซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกคนแคระเพื่อขอร้องให้คนแคระที่ชื่อดวาลินทำเส้นผมที่ล้ำค่าให้ไม่เพียงเท่านั้นโลกิยังขอให้คนแคระทำอาวุธบางอย่างเป็นของขวัญสำหรับโอดินและเฟรย่าด้วยเพื่อระงับความโกรธจากการกระทำของตัวเองเนื่องจากเส้นผมของเทพีซิปเปรียบเสมือนเมล็ดข้าวสีทองในนาเมื่อไม่มีผมนั้นแล้วก็หมายถึงข้าวบนโลกมนุษย์อาจจะแห้งตายจนไม่มีข้าวในการทำกินทำให้ความสมบูรณ์ของโลกมนุษย์นั้นหายไปคำขอของเขาได้รับการตอบรับอย่างดีคนแคระจึงสร้างหอกกรุงเนียหอกวิเศษที่พุ่งออกไปแล้วไม่เคยพลาดเป้าเลยและสร้างเรือสกิดบาเนียเป็นเรือที่จะพัดไปตามลมที่พัดแรงเสมอสามารถแล่นไปในอากาศและในน้ำได้ซึ่งเรือนี้คือสมบัติที่มีเวทมนต์เพราะแม้ว่าตอนใช้งานเรือนี้จะใหญ่ขนาดไหนแต่ก็จะสามารถพับเก็บเป็นเข็มทิศที่เล็กที่สุดแล้วยัดเข้าไปเก็บในกระเป๋าได้สุดท้ายคนแคระก็ปัดได้สีทองที่ดีที่สุดสำหรับใช้จัดแต่งทรงผมให้กับเทพีซิปโดยบอกไว้ว่าทันทีที่เส้นผมนี้แตะศีรษะของซิปมันก็จะยาวขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเส้นผมของเธอเองอย่างน่าอัศจรรย์โลกิพอใจกับทักษะของคนแคระเหล่านี้มากจนเขาประกาศว่าลูกชายของอีวาลเป็นช่างตีเหล็กที่ฉลาดที่สุดซึ่งเป็นคำพูดที่บล็อกคนแคระอีกคนหนึ่งได้ยินเข้าจึงพูดขึ้นมาว่าเขาแน่ใจว่าซินดรีน้องชายของเขาสามารถสร้างวัตถุวิเศษ3ชิ้นซึ่งจะเหนือกว่าสิ่งที่โลกิได้ครอบครองอยู่อย่างแน่นอนเพราะไม่เพียงมีคุณค่าเท่านั้นแต่ยังมีคุณสมบัติทางเวทมนต์ด้วยโลกิท้าทายคนแคระทันทีเพื่อให้แสดงทักษะเหล่านั้นที่กล่าวมาโดยใช้หัวเดิมพันกับบล็อกในผลของภารกิจนี้เมื่อซินดรีทราบถึงการเดิมพันจึงยอมรับข้อเสนอของบล็อกที่จะช่วยเป่าเครื่องสูบลมแต่ซินดรีเตือนบล็อกว่าจะต้องเป่าเครื่องสูบลมโดยไม่ลดละและห้ามหยุดทำเด็ดขาดหากบล็อกอยากให้เขาทำวัตถุวิเศษ3อย่างที่ท้าไว้กับโลกิสำเร็จหลังจากนั้นซินดรีก็โยนทองคำใส่ไฟแล้วออกไปร้องขอพลังของเวทมนต์ในระหว่างที่ซินดรีไม่อยู่บล็อกก็ใช้เครื่องสูบลมอย่างขยันขันแข็งแบบไม่หยุดหย่อนในขณะที่โลกิวางแผนเพื่อจะทำให้บล็อกหยุดเป่าลมจึงเปลี่ยนร่างตัวเองให้กลายเป็นเหลือบแมลงดูดเลือดที่รูปร่างคล้ายกับแมลงวันตัวใหญ่และต่อยไปที่มือของบล็อกอย่างโหดร้ายแม้
เขาจะเจ็บปวดมากแต่บล็อกก็ยังคงเป่าเครื่องสูบลมต่อไปเมื่อซินดรีกลับมาเขาก็ดึงหมูป่าตัวใหญ่ที่เรียกว่ากาลินเบิร์สทีออกมาจากกองไฟหมูป่าตัวนี้มีขนสีทองซึ่งทำให้มีพลังในการแผ่แสงขณะที่มันพุ่งข้ามท้องฟ้าเพราะมันสามารถลอยไปในอากาศได้ด้วยความเร็วอย่างน่าอัศจรรย์งานชิ้นแรกนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีซินดรีจึงโยนทองคำเพิ่มเข้าไปในกองไฟอีกและสั่งให้พี่ชายของเขาเป่าไฟต่อไปเขาก็ออกไปขอความช่วยเหลือจากพลังของเวทมนต์อีกครั้งคราวนี้โลกิที่ยังปลอมตัวเป็นเหลือบอยู่ก็บินเข้าไปต่อยที่แก้มของบล็อกถึงแม้จะเจ็บปวดมากแค่ไหนแต่บล็อกก็ยังคงดำเนินงานต่อไปไม่หยุดและเมื่อซินดรีกลับมาเขาก็ดึงแหวนวิเศษรับเนี่ยออกมาจากกองไฟแหวนนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ซึ่งจะมีแหวน8วงที่คล้ายกันหล่นทุกคืนที่ 9ของวิเศษชิ้นที่ 3ซินดรีโยนก้อนเหล็กไปในกองไฟด้วยความระมัดระวังเพื่อความสำเร็จครั้งสุดท้ายหลังจากที่พยายามมาทั้งหมดซินดรีก็หมดสติไปปล่อยให้บล็อกต้องสูบลมอยู่คนเดียวเหมือนเดิมตอนนี้โลกิตกอยู่ในความสิ้นหวังว่าคนแคระจะต้องทำของวิเศษทั้ง3อย่างได้สำเร็จแน่แต่เขาก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามครั้งสุดท้ายโลกิที่ยังคงเป็นแมลงเหลือบอยู่นั้นเขาตัดสินใจพุ่งเข้าไปต่อยเหนือตาของบล็อกจนเลือดไหลออกมาเป็นสายทำให้มองไม่เห็นสิ่งที่กำลังทำอยู่บล็อกรีบยกมือขึ้นครู่หนึ่งและรีบเช็ดเลือดที่ไหลออกไปแต่ว่าการหยุดชะงักเพียงชั่วครู่นั้นก็ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างแก้ไขไม่ได้เมื่อซินดรีฟื้นขึ้นแล้วมาดึงเอางานของตัวเองออกจากไฟเขาก็ต้องร้องอุทานด้วยความผิดหวังเพราะค้อนที่เขาสร้างไว้นั้นมีด้ามจับที่สั้นกว่าที่ตนวางแผนไว้แต่ถึงแม้จะมีอุบัติเหตุครั้งนี้บล็อกก็มั่นใจว่าเขาจะชนะการเดิมพันบล็อกจึงไม่ลังเลเลยที่จะเดินทางไปนำเสนอของวิเศษของตัวเองต่อหน้าเทพเจ้าในแอสการ์ดซึ่งบล็อกได้มอบแหวนรับเนี่ยให้กับโอดินมอบหมูป่ากาลินเบิร์สทีให้เทพีเฟรย์และได้มอบคอนมยนเนียให้กับทอซึ่งคอนที่ทรงพลังนี้ไม่มีอำนาจใดที่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของมันได้คอนนี้จึงกลายเป็นอาวุธประจำตัวของทอตั้งแต่นั้นมาทางด้านโลกินั้นมอบหอกกุ้งเนียให้กับโอดินมอบเรือสกิดบาเนียให้กับเฟรย์และมอบผมสีทองให้กับทอเพื่อนำไปให้เทพีซิปที่สูญเสียผมอันงดงามไปเพราะโลกิถึงแม้ว่าผมนั้นจะงอกขึ้นมาบนศีรษะของซิปในทันทีและได้รับการชื่นชมอย่างเป็นเอกฉันท์ว่าสวยงามยิ่งกว่าผมจริงของเธอที่เคยมีมาก็ตามแต่เหล่าทวยเทพได้ประกาศว่าบล็อกเป็นผู้ชนะการเดิมพันในครั้งนี้โดยที่คอนมโยเนียที่อยู่ในมือของทอจะพิสูจน์ได้ว่าล้ำค่าเมื่อต้องสู้กับยักษ์น้ำแข็งในวันสุดท้าย เพื่อที่จะรักษาศีรษะของตัวเองเอาไว้โลกิจึงรีบหนีไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ถูกทอตามทันอยู่ดีจึงนำตัวเขากลับมาและส่งมอบให้กับบล็อกแต่ทอก็บอกกับบล็อกว่าถึงแม้ว่าหัวของโลกิจะเป็นของบล็อกโดยชอบธรรมจากการแพ้เดิมพันแต่บล็อกจะต้องไม่แตะต้องคอของเขาเพราะทอไม่อยากให้มีการฆ่าฟันกันจากการเดิมพันพวกนี้เมื่อถูกขัดขวางไม่ให้แก้แค้นได้เต็มที่บล็อกจึงตั้งใจที่จะลงโทษด้วยการเย็บริมฝีปากของโลกิเข้าไว้ด้วยกันและเนื่องจากดาบของบล็อกไม่สามารถเจาะทะลุปากโลกิได้เขาจึงยืมสวรรค์ของน้องชายตัวเองมาใช้เพื่อจุดประสงค์นี้จนในที่สุดบล็อกก็เย็บปากโลกิสำเร็จแต่หลังจากที่โลกิถูกเย็บปากและอดทนกับคำพูดของเหล่าทวยเทพอย่างเงียบๆอยู่สักพักเขาก็สามารถตัดเชือกออกจากปากได้สำเร็จหลังจากนั้นไม่นานก็กลับมาพูดจาเจ้าเล่ห์ได้เช่นเคยทอผู้ซึ่งได้รับการยกย่องให้เป็นเทพเจ้าสูงสุดในนอร์เวย์มาเป็นอันดับที่2ในไตรภาคของประเทศอื่นๆทั้งหมดและถูกเรียกว่าทอผู้เฒ่าเพราะนักเทพนิยายบางคนเชื่อกันว่าเขาเป็นเทพของราชวงศ์เทพเจ้าที่เก่าแก่กว่าเขาได้แสดงและอธิบายว่าเป็นผู้ชายที่รูปร่างดีสูงมีแขนขาล่ำสันผมและเคราสีแดงสดในช่วงเวลาแห่งความโกรธประกายไฟก็ปลิวไปรอบตัวค้อนของทอถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากโดยชาวยุโรปเหนือในสมัยโบราณพวกเขาจะไม่ทำสัญลักษณ์ของค้อนไว้เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายแต่พวกเขาจะใช้ค้อนในการประกอบพิธีต่างๆเช่นใช้เพื่อตอกเสาค้ำเขตทำให้ธรณีประตูของบ้านใหม่ศักดิ์สิทธิ์พิธีแต่งงานและสุดท้ายค้อนนี้มีส่วนร่วมในการสร้างเมนเผาศพซึ่งจะมีร่างของวีรบุรุษพร้อมด้วยอาวุธและม้าในบางกรณีอาจจะมีภรรยาและผู้อยู่ในความอุปการะก็ถูกเผาไปด้วยใน
ในสวีเดนทอก็เหมือนกับโอดินที่ควรสวมหมวกปีกกว้างและด้วยเหตุนี้กลุ่มเมฆพายุในประเทศนั้นจึงถูกเรียกว่าหมวกของทอซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งให้กับภูเขาแห่งหนึ่งในนอร์เวย์ว่ากันว่าเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องเป็นเสียงราชรถของพระองค์เพราะมีเพียงทอผู้เดียวในบรรดาเทพเจ้าที่ไม่เคยขี่ม้าเลยแต่จะเดินหรือนั่งราชรถทองสำริดที่ลากโดยแพะ2 ตัวที่มีฟันและกีบเป็นประกายไฟปลิวอยู่ตลอดเวลาซึ่งเรื่องราวของทอเนี่ยก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะเพราะยังมีเรื่องราวการผจญภัยของเขาในดินแดนของยักษ์แล้วก็อื่นๆอีกซึ่งเราเนี่ยก็จะมีใน EP ต่อๆไปแน่นอนค่ะถ้าใครที่ชอบตำนานของนอร์สเนี่ยแค่เพียงกดติดตามช่องของเราไว้ก็เหมือนทุกคนได้ทำความรู้จักกับเทพสำคัญหลายองค์เลยหากทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็มาแบ่งปันความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายถ่ายไว้บัตรทำเสียงสูงเลยวะไม่เข้าใจ